นี่คือสงสัยไทยแลนด์รายการที่จะพาคุณออกเดินทางค้นหาเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในเมืองไทยเสียงคล้องระฆังความศรัทธาและมนต์ขลังกำลังรอคุณอยู่ในสงสัยไทยแลนด์วันนี้เราจะพาทุกท่านมาร่วมงานตรุษจีนอันทรงคุณค่าที่วัดสามัคคีธรรมกรุงเทพงานนี้จัดขึ้นในวันที่ 29, 30 และ 31 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาโดยวัดสามัคคีธรรมร่วมกับสภาวัฒนธรรมและสำนักงานเขตวังทองหลางงานนี้มีทั้งความศรัทธาและความสนุกที่ลงตัวและไฮไลท์สำคัญที่คุณต้องไม่พลาดเรามาดูกันว่าภายในงานมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างงานเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา 9:30 น.ของวันที่ 29 ด้วยพิธีเปิดงานตรุษจีนอย่างเป็นทางการในพระอุโบสถพระสงฆ์และแขกผู้มีเกียรติร่วมกันสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเข้าสู่กิจกรรมห่มผ้าพระประธานในเวลา 10 โมงพระประธานในอุโบสถแห่งนี้เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านในย่านนี้อย่างมากการห่มผ้าพระประธานในวันตรุษจีนจึงเปรียบเสมือนการขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในช่วงปีใหม่จีนที่มาถึงช่วงเวลา 11 โมงพระอุโบสถและศาลาต่างๆในวัดจะเปิดให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือรูปเคารพเทพเจ้าจีนเช่นเจ้าแม่กวนอิมช่วงเวลาสำคัญมาถึงครับกับพิธียกเสามณฑปซึ่งถือเป็นหนึ่งในพิธีกรรมมงคลสูงสุดของงานท่านพระอาจารย์มหาวิบูลย์เป็นผู้ประกอบพิธีเจิมและประพรมน้ำมนต์ที่เสาเพื่อเป็นสิริมงคลท่ามกลางแรงศรัทธาของชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างพร้อมเพรียงเชื่อกันว่าการได้มาร่วมงานในพิธีนี้จะนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดุจดังเสาที่ยกสูงขึ้นอย่างมั่นคงและสูงส่งเสียงสวดมนต์ดังก้องประสานกับเสียงกลองสิงโตก่อให้เกิดบรรยากาศขลังและเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธาไฮไลท์ของงานในวันนี้ครับพิธียกช่อฟ้ามณฑปหลวงปู่ลำซึ่งเป็นพิธีที่เป็นหัวใจสำคัญของการเฉลิมฉลองในปีนี้ครับทุกสายตาต่างจับจ้องไปยังช่อฟ้าที่จะยกสูงด้วยแรงศรัทธาของคณะสงฆ์และชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีแต่ยังเป็นการเฉลิมฉลองมณฑปหลวงปู่ลำครั้งยิ่งใหญ่ภาพช่อฟ้าที่ค่อยๆยกขึ้นไปแตะขอบฟ้าเสียงสวดมนต์เสียงกลองและเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีดังกึกก้องไปทั่ววัดนี่คือช่วงเวลาที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่าประทับใจที่สุดของงานงานตรุษจีนที่วัดสามัคคีธรรมเริ่มจัดมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ลำท่านเล็งเห็นว่าการผสมผสานประเพณีไทยจีนจะช่วยสร้างความกลมเกลียวในชุมชนอีกทั้งยังเป็นการส่งต่อวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังนี่คืองานตรุษจีนที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมวัดสามัคคีธรรมไม่เพียงเป็นที่รวมจิตใจของชาวบ้านแต่ยังเป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงพลังและความสามัคคีสำหรับวันนี้รายการสงสัยไทยแลนด์ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกตอนที่เราจะพาคุณไปค้นหาเรื่องราวน่าสนใจทั่วมุมของประเทศไทยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ร่วมสัมผัสบรรยากาศเรื่องราวของวันนี้ไปด้วยกันสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่งแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ